2020ตอนแรกคิดว่ามันจะต้องเป็นปีที่ปังสรุปพังมากสวัสดีค่ะกับเราทุกคนของแม่นัดเริ่มต้นปี 2020 แบบปังมากพี่นัดต้องแฮชแท็กนี้เท่านั้นนั่นจำได้ว่า 2020 มันเป็นเลขที่สวยมากอะ่ะเราก็ยังเอาเลข 2020 เนี้ยมาทำเป็นเมคอัพลุคแรกของปี แล้วก็เป็นไวรัลที่คนแชร์เยอะมากมันเหมือนเป็นก้าวแรกของการเริ่มต้นปีแบบกูว่าปีนี้มันต้องดีอ่ะคือนัทเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้านัทเชื่ออะไรอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นนัทเชื่อว่านัทจะปังนัทก็จะต้องปังสวัสดีค่ะและนี่คือนิวฮอมทูแล้วก็เริ่มซื้อบ้านให้ที่บ้านอีก1 หลังเป็นบ้านแฝดเราก็แบบมีความสุขมากการแบบเห็นที่บ้านได้แบบแฮปปี้มีรอยยิ้มปีหนึ่งมี365 วันอะนัททำงานไปแล้ว364 วันอีกวันหนึ่งไม่ได้ทำเพราะว่าป่วยก็เลยเวลาเราเห็นอะไรที่มันจากความเหนื่อยของเราน้ำพักน้ำแรงของเราแล้วมันประสบความเราก็แฮปปี้ความที่เราเป็นช่องสะบัดแปลงเนาะทุกปีต้นปีเนี่ยนะจะมีธรรมเนียมว่านะจะต้องแต่งหน้าตามปีนักกษัตริย์ของนั้นๆซึ่ง 2020 เป็นปีหนูระดับนั้นแล้วแค่แต่งหน้าเป็นหนูเฉยๆเนี่ยมันเบสิกไปคนดูอาจจะไม่รู้นะว่าแบบเฮ้ยมันยากนะมันมีการลงทุนนะเพราะนัทยิ่งรู้สึกว่าถ้าเราอยากยืนหนึ่งแต่เราทำงานแบบที่คนอื่นทำได้อะเราจะไม่ได้ยืนหนึ่งเวลางานเราประสบความสำเร็จมันก็หายเหนื่อยแล้วมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้นัทอะรู้สึกว่าไอ้ที่เราลงทุนไปลงแรงไปมันคุ้มว่ะแล้วจริงๆนะนัทไม่ต้องกินข้าวก็ได้ถ้าวันนั้นงานที่นั้นลงมันยอดไลค์เยอะๆยอดวิวเยอะๆมันอิ่มเองอะนัทคิดว่า 2020 มันเป็นปีของนัทมากตอนเด็กๆคิดอยู่อย่างเดียวว่าโอ้ยฉันสวยโตขึ้นฉันอยากเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยความฝันนั้นมันไกลตัวมากเพราะว่าโอกาสในการเป็นดารามันมาไม่ถึงเราสักทีอ่ะมันเกือบถึงแล้วมันก็ไปเกือบถึงแล้วมันก็ไปแต่ 2020 ไอความฝันที่อยากเป็นดารามันมาถึงหน้าเลยอ่ะไปสินขอบคุณที่ติดต่อมาไปเล่นเป็นนักแสดงหลักเลยในเรื่องรักลวงหลอนมันปังจริงๆนะมันฉุดไม่อยู่อ่ะซึ่งในที่สุดก็ได้ทำอีกหนึ่งเทศกาลที่นะชอบมากในทุกๆปีคือเทศกาลตรุษจีนอาจจะได้เพราะนั้นเป็นลูกแบบลูกครึ่งไทยจีนเนาะไม่ใช่แค่แต่งเป็นอมวยเฉยๆนะแต่งตัวเองเป็นกระเช้าไหว้เจ้าอ่ะเป็นส้มไหว้เจ้าแม่งเลย2020นะแต่งเป็นกระเช้าไหว้เจ้าไปแล้วอ่ะนึกไม่ออกเลยว่าตรุษจีน2021เนี่ยกูต้องแต่งเป็นอะไรวะถึงคนถึงจะได้รับการยอมรับว่าเนี่ยแหละสะบัดแปลง แต่มันคือลายเซ็นของนัทไปแล้วอะว่าเราต้องเล่นใหญ่เราต้องจัดเต็มคนดูไม่รู้หรอกว่าเราเหนื่อยแค่ไหนแต่สุดท้ายเวลานัทเหนื่อยมากๆอีกหนึ่งอย่างที่จะเป็นกำลังใจให้นัทได้ก็คือคนที่อยู่ข้างเดือนกุมภามันก็ต้องเป็นเดือนแห่งความรักเนาะปีนี้ก็เป็นปีที่นัทคบกับพี่20มา7 ปีก็เอาแฟนมาช่วยหาเงินค่ะ กลายเป็นว่าความรักของนัทก็เลยออกสู่สาธารณะมากขึ้นยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งรู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีความหวานมั้งหรือพยายามหวานก็ไม่รู้ก็มีไม่เข้าใจกันด้วยนะบางทีเขาก็จะรู้สึกอึดอัดเพราะด้วยความที่พี่20เขาจะเป็นผู้ชายที่แบบเก็บตัวมากเป็นคนแบบไม่ค่อยเข้าสังคมแต่ในขณะที่เราคือคนที่ชอบอยู่กับแสงสีมากก็งงเหมือนกันว่าอยู่ด้วยกันได้ไงแล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจนะคะวาเลนไทน์ก็เลยมีคอนเทนต์คู่กับแฟนออกมาแบบเยอะมากมีคนเม้นทั้งดีทั้งไม่ค่อยดีแต่แบบเราก็เลือกอ่านแต่อันดีๆเนาะ เข้าเดือนมีนามีเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องบอกว่า
ติด1 ใน 10 เหตุการณ์ของปี 2020 สำหรับนัดเลยอะLady Gaga ออกเพลงใหม่มาหลังจากไม่ได้ปล่อยอัลบั้มนานมากกับ Stupid Love เขาเป็นอินสปิเรชันให้นัดหลายๆอย่างตั้งแต่สมัยเรียนแฟชั่นละพอเขาปล่อย MV Stupid Love มาแล้วมันสวยมากนัดก็แต่งตามเลยเพราะนั้นมีความรู้สึกว่ามันสวยจนเราอยากที่จะแบบรีพีทงานนั้นในรูปแบบของเรา มีคนแคปใน Twitter มาว่าฝรั่งคนหนึ่งอะแอคเคาท์ของคนต่างชาติคนหนึ่งอะเขาเอารูปที่นัดแต่งเป็น Lady Gaga ค่ะไปโพสต์ใน Twitter แล้ว Lady Gaga รีทวีตโพสต์นั้นว่าเขาชอบงานของคนนี้มากที่แต่งตาม เราไม่คิดเลยอะว่าเขาจะเห็นสิ่งที่เราทำก็ดีใจมากๆมากๆวันนั้นรู้สึกไม่ต้องกินข้าวไปเลยอิ่ม อีกหนึ่งรายการที่นัดชอบมากเวลาทำช่องสะบัดแปลงคือสะบัดแปลง Makeover รายการนี้เป็นรายการที่ทำให้นัดมีแรงบันดาลใจในการแบบทำช่องต่อไปนะพูดตรงๆรายการนี้เปลืองงบประมาณมากเปลืองพลังงานมากเพราะว่าการที่นัทจะต้องไปเจอคนอื่นที่เราไม่รู้จักเลยแล้วเราก็ต้องส่งพลังงานบวกให้เขาอะเนาะในการถ่ายคลิปเนี้ยมันก็จะกินแรงกินเงินแต่เวลาเราทำเสร็จอะเห็นเขาแบบขอบคุณนะคะที่มาแต่งหน้าให้วันนี้หนูดีใจมากที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัวหนูหรือบางครั้งมีคนมาเมนต์ว่าสักวันหนึ่งหนูคงจะได้ไปออกเมคโอเวอร์เป็นอีกหนึ่งความฝันในชีวิตหนูมันเลยว่าสิ่งที่เราทำอะสิ่งที่นัทคาดหวังว่านัทจะได้สปอนเซอร์นัทจะได้แค่ยอดวิวมันไม่ใช่อ่ะบอกกับตัวเองนะว่าถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะเปลืองงบบางทีขาดทุนแต่เราจะทำต่อไปเพราะว่าสิ่งที่เราได้รับกลับมามันคุ้มมากกว่าเรื่องของเงินหรือว่าเรตติ้ง2020 มันมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะจริงๆนะได้เล่นโฆษณาของ L'Oreal คู่กับพี่ชมพู่อารยาคือที่สุดอะการได้ทำงานกับคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆเพิ่มประสบการณ์ในชีวิตนั้นมากว่าเฮ้ยเราต้องเรียนรู้อะไรจากเขาในการมาปรับใช้ในชีวิตพอนาได้โอกาสเนี้ยนาจะไม่มีวันขี้เกียจแม้แต่วินาทีเดียวในกองคือนาก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดระหว่างการถ่ายทำแล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาแบบดีมากจริงๆอ่ะก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับแม่ชมนะคะแล้วก็ขอบคุณทาง L'Oreal มากๆที่แบบเลือกให้นัดได้มีโอกาสร่วมงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะแต่แล้วมันก็ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบซะทีเดียวเนาะความแบบชีวิตคนอะยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่2 อาทิตย์ที่โควิดเกิดขึ้นบนโลกปรับเปลี่ยนแม่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งรูปแบบการทำงานอย่างอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์แบบนัดก็คือเปลี่ยนหมดแล้วความที่คนพูดว่าเนสาคือเจ้าแม่คอนเทนต์อีโควิดมึงมาเดี๋ยวกูจะเอามึงเนี่ยแหละเป็นคอนเทนต์ก็เลยตัดสินใจทำคลิปแต่งหน้าใส่หน้ากากแล้วมันกลายเป็นคลิปที่วิวเยอะที่สุดของปีนี้ต้องบอกว่าลุคนี้ท้าทายนั้นเหมือนกันนะเพราะมันคือการเพ้นหน้าทั้งหน้าให้มันเป็นแบบกึ่ง3 มิติให้มันเหมือนกับหน้ากากแมสจริงๆยากแต่บอกตัวเองเสมอว่างานยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้มันแค่ยากแต่ถ้าเราทำได้นะเราจะก้าวข้ามไปอีกสเต็ปนึงแล้วก็ได้จริงๆทุกอย่างมันแบบไปได้ดีมากๆอ่ะจนเมษาเป็นเดือนที่แบบหนักที่สุดหนักแบบถ้าอยากให้ทุกคนเข้าใจคือเหมือนเรากำลังเดินขึ้นไปอ่ะเดินขึ้นบันไดไปแล้วแบบสูงมากมีแต่ความรู้สึกดีๆอ่ะแล้วอยู่ก็แบบเหมือนมีตีนใหญ่ๆอ่ะ
ถีบเข้าที่ท้องแล้วก็แบบร่วงตกลงมาในช่วงข้ามคืนนัดกินข้าวที่หม่าม้าทำให้ทุกวันคนก็จะคอยเม้นแบบ อยากกินน่ะอยากกินข้าวที่แม่ทำนัดก็เลยหรือว่าโควิดว่างทำกับข้าวขายแม่งเลยบายหม่าม้า อันนี้นะคะ พอเราโพสต์ว่าเราจะขายกับข้าว นี้เลย ออเดอร์ก็คือถล่มมากขายดีมากทุกอย่างแบบหมดเร็วมาก วันที่2ที่นัดเริ่ม คนที่ ทำ สั่งไม่ทันนะคะเดี๋ยว ก็มีคนทักเข้ามาบอกว่า รอรับ พี่นัทเห็นโพสต์นี้ยังเราก็แบบโพสต์อะไรวะก็เลยเข้ามาดู เป็นดราม่ามันก็น่าจะจบ ครับ เป็นฉันก็มันก็จบ เขาอยากขายเท่านี้เราไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อก็จบใช่ไหม ดราม่าแกงเขียวหวานปลากรายดราม่าขนาดไหนคือมันทั้งแพง กระแสจากชาวเน็ตโจมตีว่าเฮ้ยมันแพงไปไหม250 กินแล้วบินได้เหรอ เดิมทีคนตามคุณนัทนิสาเนี่ย730,000 ค่ะ ตอนนี้คนโกรธคุณนัทนิสาหายไป 40,000 กว่า ครับ เหลือ 609,000 เองนะ ตื่นมาทุกวันอ่ะน่าจะคิดแค่ ไม่น่าขายแกงเลย ไม่อยากออกไปนอกบ้าน กลัวจะเจอคนที่แบบคอมเมนต์ด่าเราอ่ะน่าไปหาจิตแพทย์น่ากินยาน่าถึงขั้นต้องกินยาให้ตัวเองอารมณ์ดีอ่ะน่าไม่สามารถ move on จากเรื่องแกงเขียวหวานได้เลยน่าก็ไม่ใช่คนเก่งที่แบบปุ๊บ move on ได้เลย ไปงานมันเหมือนเป็นท็อปิกที่ทุกคนก็ต้องทักเราเนาะอ้าวแกงเขียวหวานอยากกิน ข้างในนั้นอะคือยิ่งกว่าด่าคำหยาบแรงๆอะนันไม่รู้หรอกว่าคนที่ทักอะอยากแซวเป็นเรื่องตลกๆสำหรับเขาหรือเป็นห่วง แต่มันเป็นการทำร้ายนะจากข้างในจนถึงตอนนี้คนที่ดูคลิปนี้อยู่บางคนอาจจะเข้าใจนั้นแล้วก็ขอบคุณ ถ้าขอพรได้ข้อหนึ่งอ่ะขอให้มันไม่เกิดขึ้นขอให้ไม่เคยเกิดเรื่องแกงเขียวหวานขึ้นเลยแต่พอนับผ่านมาได้อ่ะถ้าถามนัดตอนนี้เลยนะ ขอบคุณที่มันเกิดขึ้นนัดโตขึ้นจากเหตุการณ์นี้มากนัดเรียนรู้ว่านัดจะต้องใจเย็นเข้าใจคนมากขึ้นเข้าใจสังคมมากขึ้นมีคนรักมีคนเกลียดเราบังคับใครไม่ได้สุดท้ายอยู่ที่ตัวเรามองก็เป็นเรื่องตลกนะที่ตอนแรกนะเชื่อว่า2020จะแบบขึ้นมันก็คือชีวิตคนจริงๆนะมันมีขึ้นแล้วมันก็มีลงแต่ทุกครั้งที่ขึ้นหรือลงอ่ะเราต้องเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างกับมันให้มากที่สุดไม่ว่าเราจะขึ้นหรือลงแต่อย่าลงบ่อยนะไม่ไหวจริงๆ พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะแล้วมีความรู้สึกว่าถ้ามีคนที่เครียดอยู่อ่ะมันเป็นบ้าได้เลยอ่ะถ้ามันไม่มีอะไรมาแบบช่วยดึงสตินัดกับน้องตูนก็เลยตัดสินใจทำ MV cover เพลงหนึ่งของ Ariana Grande ก็คือ Rain on Me เป็นเพลงเนื้อเพลงเพื่อให้กำลังใจตัวเองกับคนที่เครียดอยู่อาจจะไม่ได้เป็นดราม่าแกงเขียวหวานแบบนั้นอาจจะอกหักเครียดเรื่องงานเงินไม่พอใช้ทะเลาะกับที่บ้านหรืออะไรก็ตามคือคนที่มีปัญหาอยู่อ่ะถ้าฟังเพลงนี้ก็จะรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเพราะตอนที่เกิดดราม่ากำลังใจมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนั่นก็เลยอยากทำเพลงที่มันส่งกำลังใจให้คน Ready rain for me ทุกครั้งที่ฉันเสียใจเริ่มไม่คงไม่สาย Rain on me rain on me rain ทุกครั้งที่เคยพลาดไปจำเป็นบทเรียนเอาไว้ rain on me rain Rain on me ในเดือนมิถุนายนนั้นเริ่มโปรเจกต์ใหม่อย่างหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Land of N Land of N ก็คือ Land of นัทค่ะ Land of เป็นการกลับมาทำงานที่ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเนาะเพราะว่าตอนนั้นเองก็เรียนแฟชั่นดีไซน์มาก็จะเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับตัวเองในสิ่งที่นาชอบเสื้อผ้าที่นาชอบใส่ไอเทมที่นาชอบก็สนุกที่ได้ลองกลับมาทำอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กระแสตอบรับดีมากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะและถ้าทุกคนดูคลิปนี้อยู่จริงๆน่าจะมาถึงคอลเลคชันที่2แล้วหวังว่าวันที่เราดูเนี่ยคอลเลคชันที่2น่าจะโซลด์เอาท์แล้วสาธุ แล้วก็
จบมิถุนาไปก็เริ่มเข้าสู่เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนเกิดของนัทเอง ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่อายุ29แล้วส่วนตัวนัทเคยกลัวอายุ29มากกระเทยแก่มันต้องแบบไม่ไหวแล้วไม่มีงานแล้วแบบแต่พอมาถึงตัวนัทเองในวัย29อ่ะกลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้แก่เราไม่ได้หายไปแต่นัทรักตัวเองในมุมที่เราโตขึ้นเรามีความพร้อมมากขึ้นวัย18นัทอาจจะสวยสดกว่านี้แต่วัย18ก็สู้ตอนนัทอายุ29ไม่ได้เพราะว่านัทมาในความมีประสบการณ์แล้วก็พร้อมซึ่งนัทเริ่มที่จะกลับมามี mindset ที่มันดีได้นัทก็เลยถ่ายแบบแฟชั่นเซตให้กับวันเกิดตัวเองเป็นนกฟีนิกซ์เราตายแล้วเราต้องเกิดใหม่คือดราม่ามันเหมือนทำให้นัทตายอ่ะแต่ตายแล้วเราต้องเกิดใหม่ให้ได้แบบนกฟีนิกซ์นัทไม่รู้หรอกว่านัทจะเกิดใหม่ได้ไหมแต่นัทเชื่อไปก่อนว่ากูจะต้องเกิดใหม่ให้ได้แล้วเราก็เชื่อแบบนั้นแล้วมันจะเป็นแบบนั้น2020นอกจากโควิดที่สร้างความวุ่นวายความเครียดให้เราเนาะอีกอย่างหนึ่งในประเทศไทยคือเรื่องของการเมืองก็ถึงจุดที่รู้สึกว่าต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแล้วนัทเครียดนะเพราะว่านัทเพิ่งจะผ่านดราม่ามาเหมือนแบบกูเพิ่งจะดีขึ้นอ่ะนัทไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่ตามนัทอ่ะเขาจะเห็นด้วยกับนัทหรือไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายนัทเชื่อว่าถ้าเราเป็นประเทศประชาธิปไตยอ่ะทุกคนควรมีสิทธิ์ออกเสียงในสิ่งที่เขาเชื่อในสิ่งที่เขาเลือกนัทก็เลยเลือกที่จะ call out ในรูปแบบที่นัทถนัดกับการใช้เมคอัพเป็นตัวสื่อออกมาในปีนี้ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยคือเดือนพฤศจิกายนนัทได้รับรางวัลถึง2รางวัลด้วยกันรางวัลแรกนะคะคือ Best Beauty Blogger ในปี 2020คุณนัทที่สามดีน่ารางวัลครับผมคุณนัทที่สามดีน่ารางวัลครับผมมันมีคนเห็นถึงความตั้งใจของนัทผลงานนัทได้รับการยอมรับแล้วว่าเราคือที่สุดของปี 2020 ในสายเนี้ยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆนะคะสิ่งนี้มันจะเป็นกำลังใจให้นัทอะตื่นขึ้นมาทำสะบัดแปลงต่อไปในปีที่5 6 7 8 9 10จนเป็นกระเทยแก่กูยังแต่งหน้าอยู่จะเครียดลุคปังๆมาให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับผลงานของนัทอีกนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพอนัทได้รับรางวัลนี้มันทำให้นัทรู้สึกว่าเราอย่าท้อนะเราต้องลุยไปอีกเราต้องสู้ต่อไปมันยังมีเส้นทางสำหรับเราเสมอถ้าเราเชื่อขอบคุณมากๆเลยแต่ความดีใจก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นเพราะเหมือนกับมีความรับผิดชอบต่อรางวัลที่นัทได้มาด้วยมีความระมัดระวังต่อทุกคอนเทนต์ทุกคำพูดที่นัทจะปล่อยออกไปสุดท้ายในปี 2020มันเป็นปีที่แบบครบรสมากทั้งปังทั้งพังหลากหลายรูปแบบมากนัทก็เลยอยากจะทิ้งท้ายปีนี้ด้วยความรู้สึกของนัทว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนัทเชื่อว่าตัวนัทจะเป็นดาวคนอื่นอาจจะไม่ได้มองว่านัทเป็นดาวแล้วแต่ตัวนัทเชื่อว่านัทยังคงเป็นดาวสำหรับใครสักคนเสมออย่างน้อยก็คือสำหรับตัวนัทเองลุคในการถ่ายแบบวันนี้ก็เลยฉันจะเป็นดวงดาว I'm a star ใครไม่ให้กูเป็นสตาร์ไม่รู้แต่ว่ากูจะเป็นอย่างน้อยกูก็เป็นสตาร์ของตัวกูเองแล้วนัทก็อยากจะส่งต่อความคิดดีๆแบบเนี้ยว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันจะแย่มันจะหนักแค่ไหนอะถ้าเราเชื่อว่ามันจะดีถ้าเราเชื่อว่ามันจะเป็นยังไงอะมันจะเป็นอย่างนั้นส่งท้ายปีนี้นัทขอเชื่อว่านัทจะก้าวเข้าสู่ปี 2021 แบบ I'm a starสวัสดีค่ะนัทนิสามณีสวัสดีทุกคนที่ดูถึงจนจบนะคะคลิปนี้นะอยากให้เป็นเหมือนไดอารี่ของนัทนะคะไดอารี่ในปี 2020 ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็จะรู้จักนัทมากยิ่งขึ้นตัวนัทเองก็เหมือนได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะหลังจากทำคลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่กันมาเนาะจนถึงสิ้นปี 2020 เราก็จะก้าวเข้าสู่ 2021 ด้วยกันข
ขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนัดอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆคนที่ส่งกำลังใจ ส่งข้อความพลังงานบวก ส่งแง่คิดส่งข้อความต่างๆเข้ามาให้นัดเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้นัดผ่านจุดที่แย่ที่สุดของปีนี้มาได้ ขอบคุณทีมงานนะคะ ขอบคุณน้องวิขอบคุณพี่ต่อช่างทำผม ขอบคุณตากล้อง ขอบคุณทีมตัดต่อ ขอบคุณถ้าไม่มีเบื้องหลังเราเนี้ยก็จะไม่มีนิสาในวันนี้เนาะเพราะว่าการที่นัทจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวนัทคนเดียว ขอบคุณที่บ้านที่แบบเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้นัทนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่โตขึ้นแล้วก็ก้าวผ่านมันมาได้ก่อนจะจากกันไปนะคะก็อยากจะบอกว่าบ๊ายบาย 2020 แล้วก็สวัสดีปีใหม่ 2021 นะคะทุกคน